ไอตัวเล็กจามตัวเล็กจามแต่ดูแม่ไว้ดูอาการตัวเล็ก แม่จามนะฮะแล้วดูว่าแม่เกิดอากับกิริยายังไงเชิญครับขอดูหน่อยครับนี่ฮะอ๋อลูกตัวนิดเดียวนะครับเสียงดังแม่เคี้ยวสบายอารมณ์เลยดูใหม่ซ้ำอีกทีฮะเดี๋ยวดูลูกนะคะ ดูลูกด้วยก็ได้ครับดูลูกโอ้โหจามสุดตัวเลยอะไรก็จะจามดำขนาดนี้ตัวจะนิดเดียวครับดูอีกครั้งนะคะโอ้ดูแม่ทีนี้ดูแม่นะฮะแม่ดูลูกกันไปเลยดูแม่นะฮะแม่เพลินๆอยู่นะครับโอ้โห